ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับครอบครัวพิมพ์ทีสุดภาคภูมิใจภรรยาฝันเห็นเลข422เพิ่งรู้เป็นเลขเรือหลวงสุโขทัยภรรยานต.อำนาจพิมพ์ทีฝันเห็นเลข422เพิ่งรู้เป็นเลขเรือหลวงสุโขทัยหลังอับปางวันที่26ธันวาคม2565ว่าที่ร้อยตรีภาสกรพิมพ์ทีอายุ24ปีสังกัดสสรสอรฟพร้อมด้วยคุณแม่แก้วมณีพิมพ์ทีอายุ46ปีและนายสุกลพัฒน์พิมพ์ทีอายุ15ปีน้องชายคนเล็กพาภรรยาและบุตรชายของพันจ่าเอกอำนาจพิมพ์ทีที่ไม่รอดจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณเลื่อนยศเป็นนต.อำนาจพิมพ์ทีกล่าวในโอกาสพิธีพระราชทานเพลิงคุณพ่อว่าผมเป็นหนึ่งในครอบครัวที่สูญเสียมีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากแต่อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่พ่อได้รับเกียรติสูงสุดของชายชาติทหารขอบคุณหลายๆหน่วยงานขอบคุณสำนักพระราชวังที่ให้เกียรติและจัดงานให้คุณพ่ออย่างสมเกียรติในฐานะทหารคนหนึ่งคิดว่าคุณพ่อต้องภูมิใจเป็นอย่างมากและครอบครัวของผมก็มีความภาคภูมิใจสำหรับกองทัพเรือขอขอบคุณครับที่ให้คำมั่นว่าจะไม่ทิ้งครอบครัวของผู้สูญเสียทุกท่านต้องขอขอบคุณจากใจด้านคุณแม่นางแก้วมณีอายุ46ปีภรรยาของนต.อำนาจกล่าวถึงความรู้สึกและสิ่งที่บอกเหตุเกิดขึ้นว่าเขาอยากจะไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เป็นพิเศษให้พาไปซื้อของใหม่เช่นหัวเข็มขัดใหม่แถบแพรใหม่และเสื้อจิตอาสาเตรียมใหม่หมดเลยแบบเนียบมากและบอกว่าจะกลับมาในวันที่20ธันวาคมและเขาก็กลับมาในวันที่20ธันวาคมนี้จริงๆในเรื่องของสิ่งที่บอกเหตุว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นชาวพุทธก็อาจจะคิดว่าเป็นความฝันเพราะได้ฝันเห็นตัวเองไปในงานขาวดำในวันที่15ธันวาคมและเจอเพื่อนร่วมรุ่นของเขาซึ่งเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่นเดียวกันกับเขาเยอะมากและมีบรรดาแม่บ้านรุ่น36ที่ไปขึ้นเขาด้วยกันมองลงมาน้ำทะเลสวยมากจึงได้ลงมาเพื่อที่จะขึ้นเรือเล็กๆมองลงไปในน้ำเห็นตัวเลขอยู่ในน้ำ422 211แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคุณแม่ก็ตีไปเป็นหวยแต่เพิ่งรู้ว่าเรือหลวงสุโขทัยหมายเลข442นั่นเองก็เป็นหมายเหตุหนึ่งขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ